ปลาทุกคนตอนนี้ว้าวลมพายุคนแห้งเลยนี่ฮะว้าวนี่ฮะโคตรแห้งเลยโอ้โหว้าวตอนนี้เขากำลังเก็บยางพิทยานมันทางขับเกาะนะครับโอ้ยยานอะไรนี่ฮะสิได้กล่องไปแจกวะนี่ฮะต้นยางนี่น้ำยาโอ้โหว้าวโอ้โหนิยานอะไรนี่ฮะนี่ก็คือน้ำยางทุกคนว้าวนี่ฮะแต่ละถ้วยก็10 บาทนี่นี่คือปลายางนี่คอยจะออกดีว้าวลมพัดกระปูทุกคนนี่ฮะนี่คือน้ำยางรถถวายตัดสารเนี่ยโอ้โหพยานแล้วดิโอ้โหนั่นก็คือน้ำยางนี่ฮะนี่คือผักกูดนี่ฮะทุกคนว้าวโอ้โหไม่ยานนะทีพอต้อง